สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างเตาะสุรินทร์ครับผมเท่าแก่แมคโครจะอยู่หลังศูนย์ราชการครับผมตอนนี้ผมก็เอาของมาฝากสมเด็จจอมสุรินทร์ครับรุ่นเสือเบิกฟ้ามหาเฮงครับก็ขอให้เท่าแก่เตาะเจ้าของแมคโครครับสุรินทร์ครับขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผมรุ่นสมเด็จครับสมเด็จจอมสุรินทร์ครับรุ่นเสือเบิกฟ้ามหาเฮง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 ของหลวงปู่เฮงที่ปลูกเสกบนเครื่องบินครับผมเช้านี้ขอให้เท่าแก่เตาะครับเจริญรุ่งเรืองครับเงินทองไหลมาเทมาครับต้อนรับสงกรานต์ครับสาธุสาธุไปตรงไหนก็มีแต่เงินมีแต่ทองแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมตลอดครอบครัวครับสวัสดีครับครับ